สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ช่อง ATS Channel นะครับผมกับพบกันอีกครั้งการ reaction ครับผมวันนี้อยู่กับพี่แฮมนะครับกับการ reaction เรื่องรุ่นรัก 12% นะครับหรือ My Only 12% นะครับ EP ที่ 8 แล้วนะครับผมก็ผ่านมาโหแบบอีกไม่กี่ตอนจะจบแล้วเนาะอีกประมาณ 5 ตอนก็คือจะครบ 12 ตอนนะครับก็จะจบแล้วเรื่องราวก็ดำเนินมาถึงจุดปลายทางแล้วที่พวกเขาต้องถึงจุดที่ต้องเริ่มจะต้องเดินทางแยกจากกันนะครับเพราะคนนึงต้องไปเรียนต่อต้องไปอยู่กับพ่อที่เมืองนอกนะครับที่อเมริกาเนี่ย3 ปีเป็นอย่างน้อยเพราะฉะนั้นในการเดินทางครั้งนี้มันจะทำให้ความสัมพันธ์เขาอะมันยังคงอยู่เหมือนเดิมไหมแล้วก่อนที่จะเดินทางเนี่ยน่าจะเป็นการจุดเปลี่ยนใน EP 8เนี่ยนะครับว่าถ้าก่อนที่จะเดินทางไปเนี่ยทั้งสองคนจะร่ำรากันยังไงทั้งสองคนจะก่อนจะแยกจากกันทั้งสองคนจะโหยหากันยังไงแล้วความรักของทั้งคู่จะรู้ไหมว่าสิ่งที่เขารู้สึกต่อกันเป็นความรักหรือเปล่าอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับใน EP ที่ 8 นะครับผมก่อนอื่นนะครับขอบคุณทางไอชีนะครับผมแล้วก็สตูดิโอบิสบินะครับที่อนุญาตเรชั่นได้นะครับไปดูกันเลยครับผมกับรุ่นรัก 12% ครับ EP ที่ 8 ครับผมเอ๊ะทำไมตื่นเช้าจังอะ ปกติจะไม่ตื่นเช้า ทำไมอะแต่งตัวเสร็จแล้วด้วย ตกใจเลย ก็ดูอิ้วไปเมื่อคืนดิ เค้กจะหลับได้ไง ก็บอกแล้วไงว่าอยากคิดอะไรคนเดียว แล้ว คิดอะไรได้บ้างอะ คิดไม่ออกอะ เอ้า แต่ไม่อยากคิดแล้วอะแต่เค้กจบม.3เค้กไปเลยเหรอ อืม ใช่ งั้นลงไปกินข้าวกันไหมอุตส่าห์ตื่นเช้าทั้งที จะได้ไปโรงเรียนกัน ยูโกรธเค้กเปล่า มันจะโกรธก็โกรธไม่ได้เนาะเขาไม่ได้ผิดอะไรทำไมอิวต้องโกรธเค้กอะเค้กไม่ได้ทำอะไรผิดสักหน่อย ถ้าบ้านอิวไปนะ อิวก็ต้องไปเหมือนกัน ลูกสิไปกินข้าวกัน เนี่ยอุตส่าห์ตื่นเช้าทั้งที จะได้ไปโรงเรียนเร็วๆ ดีไหมไปเร็ว มันไม่โอเคแต่ไม่รู้จะลงที่ใครอ่ะเคยเป็นความรู้สึกแบบนี้ไหมงั้น เค้กไปเข้าประตูข้างนะ เจอกันครับ ยูจะไปไหน ไปกับเค้กไง ไปกับเค้กทำไมอ่ะ ก็อยากอยู่ด้วยอ่ะ งั้น ตอนเข้าโรงเรียนห้ามหนีเค้กนะ แล้ววันนี้เรียนไปนั่งเรียนด้วยนะ ตอนเที่ยงก็ไปกินข้าวกัน งั้น วันนี้เชฟไปอ่านหนังสือที่ห้องสมุดกับยิวดีกว่า อ้าว แล้ววันนี้เค้กไม่ไปเตะบอลเหรอ หรือกับยิวดีกว่า แต่ว่าอิวไปรอข้างสนามได้นะ คนเยอะนะ ไหวแน่หรอ ไหวดิ ไปรอได้นะ ไม่อึดอัดนะ ไอ้ไม่เป็นไรนะเค้ก
ยูอยากไป ไปก็ไปแล้วเข้าโรงเรียนกันไหม คุยกันเหมือนแฟนมากอะเหมือนสมัยตอนสอบมัธยมที่ฉันมีแฟนก็คุยกันแบ เป็ บ นไร นี้ หรอกนะ คุยกันไม่ใช่เพื่อนแล้วว่าแบบ กู นี้ ว่าวันนี้พายุเข้าชัวร์กูว่าขนาดเนี้ยหิมะตกชัวร์วะ ว่าแผ่นดินต้องไหวแล้ววะ แล้วทำไมวันนี้ซิลไม่อีเค้กวะ กูว่าไอ้เขกอะแม่งก็ต้องไปทำอะไรให้อิวก่อนแน่ๆเลย แม่งก็เลยตามง้อกันงี้ ดูแม่งดิโคตรมงมิงเลยมึงว่าแม่งแปลกๆป่าวะ แปลกไงอ่ะ ก็มันโตมาด้วยกันเปะวะ ไม่เหมือนมึงหรอกทำเป็นอยากไปบ้านไอ้เค้ก ความจริงก็อยากไปหาพี่ต้นหอมเลย ไม่มาเรื่องกูได้วะ มึงดูแม่งดิโคตรตอแหลอะปกติหนังสือเรียนไม่เคยเอามาพอนั่งกับอิวแม่งตั้งใจเรียนเฉยเลย มึงก็ไปว่าเพื่อนมันตั้งใจเรียนก็ดีแล้วพวกมึงอะเมื่อไหร่จะตั้งใจเรียนกัน ใช่เมื่อไหร่จะตั้งใจเรียนเนี่ย คุยกันอยู่ได้ ทำได้ไหมเนี่ยฮะ ได้ครับได้ จะเล่นกันอีก ฮะ ถามจริง งี้มึงไม่บอกกูตอนจะขึ้นเครื่องเลยวะ กูลืมอ่ะ บอกตอนนี้ก็โอเคนะ โอเคดิ กูรอเวลานี้มานานแล้วฮะแล้วพี่ลินมึงว่าไงวะ ยังไม่รู้เลยวะ ไม่รู้คืออะไรวะ มึงคุยกันยังไงเนี่ย ยังไม่รู้คือกูยังไม่ได้บอกเขาเลยวะ มึงบ้าปะเนี่ย นั่นแฟนมึงเลยนะเว้ยเรื่องป่านนี้มึงยังไม่ได้คุยอีก ช่วงนี้กูเครียดว่ะ ถ้าพี่ลินรู้ชิมหายแน่ ดิ แล้วมึงจะบอกพี่ลินเมื่อไหร่วะ ไม่รู้ว่ะ ช่วงนี้กูไม่ค่อยได้ไปหาพี่กันเลยอะไม่กล้าบอกทางโทรศัพท์ด้วยเดี๋ยวคงบอกเร็วๆนี่แหละ ไม่ถึงแบบไม่ได้เจอกันเลยเหรอ ก็เลิกเรียนกูก็กลับกับอิวเลยอะมึงก็เห็น ว่ามึงไปคุยวันนี้ให้รู้เรื่องไม่ดีกว่าเหรอวะปล่อยไว้นานมันไม่ดีมั้ง คุยก็คุยวะ เอาดีๆนะเว้ยเอาให้เคลียร์ อย่ามากอแกะเหี้ย เรางี้พี่ลินไม่งอนเอาเหรอวะมึงหายไปโคตรนานเลย จริง ปก ด้วย ติเลิกเรียนแล้วไปหาช้านิดเดียวอ่ะ ก็งอนเอาแล้วนะเว้ย ก็งอนอะคุยโทรศัพท์ก็ดูน้อยๆกูอยากอยู่กับอิวมากกว่าว่ะทำไง priority มันต่างกันแล้วตอนเนี้ยพี่รินก็พี่รินเถอะ พอได้ปะ เอาได้ดีมากลงเรียนที่ผ่านง่วงว่ะ มึงทำใจได้ยังวะ เรื่องย้ายอ่ะ เสือก โอ้ยเชี่ยถามไปดี ยังเลยว่ะยิ่งใกล้ไปก็ยิ่งโหวงกว่าเดิมอีก ของชัวร์ย้ายประเทศนี่หว่า ไม่หวงก็แย่ แล้วมึงอะยังไงเป็นไรไม่บอกเพื่อนเลยนะเดี๋ยวนี้คิดว่ากูไม่รู้ว่ามึงมีเรื่องอะไรในใจ ไอ้ต้ายังไม่เห็นรู้เลย มึงแบลอะไรด้วย เคยรู้ที่ไหนอะแต่จริงๆก็บอกกูได้นะจะพอรู้อยู่แล้วเหอะว่าเกี่ยวกับอะไรอะเฮ้ยอะไร สารแนจริงมึงอ่ะ ไม่ค่อยจะชัดเลยเนาะเพื่อนกู หมอต้นอยู่เลย กู ลูก ไม่ค่อยอยากจะรู้หรอก วันนี้กูไปบ้านมึงนะเว้ย ไปไหนก็ไป ไปบ้านกูก็ไป บ่นอะไรวะ โตแล้ว พูดมากว่ะ ด่ากูอีกกูไม่ให้ไปนะ เฮ้ย ฮะกัดตีนกูก่อนถ้าอยากไปอ่ะ กล่าวทำเชี่ยเลย กูรู้นะ
วันงานละครที่มึงแบบดูเจ๊หอมอะไอ้บ้าแอบไปดูไปบอกเพื่อนเลยนะเฮ้ยอย่าเฮ้ย ขี้เสือกอีก เหมือนแบบเหมือนกับธรรมชาติมากจริงๆอะไม่ค่อยเหมือนเด็กผู้ชายแซวกันอะ ที เฮ้ยตั้งใจหน่อยให้ถึงบอลแล้ว อิวช่วงนี้พี่เปากับพี่หอมกลับบ้านปะ อืมก็กลับนะพีคเฮียเปากลับบ้างอ่ะ อาทิตย์ละ2-3 ครั้ง แต่ช่วงนี้เจ๊หอมกลับบ้านทุกวันเลย ปกติก็ไม่เกิน3 ทุ่มพีคมีอะไรเปล่า เปล่าถามไปงั้นแหละอะไรมึง ให้กูกดหยุดใช่ไหม ต่อบอสโอเค โอเค เรื่องราวน่าจะสัก20 ปีที่แล้วเนาะประมาณเนี้ย ขอบคุณที่มาส่งนะคะ กลับดีๆนะ โอเคงั้นพี่กลับก่อนนะบ๊ายบาย บาย พี่ ผมมีเรื่องอยากคุยด้วยอ่ะ อืม มีอะไรหรอ มันดึกแล้วนะ ไม่ได้เจอกันเป็นเดือนเลยนะ พี่สบายดีปะ อืม สบายดี พี่ก็สบายดีนะ ก็ดีพี่ กับพี่จิมอะคบกันแล้วเหรออันนี้เป็นแฟนกันแล้วปะ อืม น่าจะเร็วๆนี้แหละ มาถามแค่เนี้ย อะไรของพีคเนี่ยงั้นพี่เข้าบ้านแล้วนะ ดึกแล้วอ่ะ สรุปคือพี่ไม่รู้จริงๆใช่ปะว่าผมคิดยังไงกับพี่อะ รู้แต่เขาไม่อยาก accept ผมชอบพี่ ชอบมาตั้งแต่เจอกันแรกๆแล้วอะแล้วก็ชอบเรื่อยๆจนถึงตอนเนี้ยผมโคตรชอบพี่เลยแล้วทำไมพี่ถึงทำเป็นไม่รู้อะ พูดอะไรเนี่ย พี่เพิ่งอายุเท่านี้เองจะมาชอบอะไรพี่เล่ากลับไปเถอะ มันดึกแล้ว พี่เลิกพูดไปเรื่องอื่นได้ปะอายุเท่านี้แล้วไงอะพี่ได้ฟังผมพูดหรือเปล่าอะผมไม่ได้ต่อบทกับพี่อยู่นะ สมัยก่อนอืม พีคเลิกคิดเรื่องนี้เถอะ พีคยังเด็กอยู่เลย ที่พีคบอกว่าพีคชอบพี่อ่ะ มันอาจจะเป็นแค่ ความรู้สึกชั่ววูบก็ได้อะ เข้าใจ พี่เป็นผมเหรอ ต้นหมมาก ถึงมาคิดแทนอะ ขอโทษนะ ถ้าไม่ชอบผมก็แค่บอกว่าไม่ชอบ แต่อย่ามาบอกว่าผมไม่จริงจัง สงสารต้นหอมอ่ะ ชอบ แ
แต่บางครั้งก็เหตุผลรู้สึกว่ามันก็มากกว่าความชอบอะก็เลยไม่รู้จะตัดใจจะยังไง จะไล่ก็ไม่กล้าไล่ อายุ 36 กับ 31 มันดูไม่ต่างนะ แต่พออายุ 20 กับ 15 มันดูต่างมากเลย ปฏิเสธเขามา แล้วก็มานั่งเสียใจอยู่แบบนี้มันดีจริงๆเหรอวะแก มันก็ดีที่สุดสำหรับตอนนี้แล้วปะวะ แกก็เห็นน่ะ น้องมันเพิ่งม.ต้นเอง ตอนม.ต้น เราก็มีความรักปะวะ แต่มหาลัยกับม.ต้นเลยนะเว้ย คือ จะให้ฉันบอกแม่ว่า ฉันคบอยู่กับเพื่อนน้องชาย หรือแนะนำพีว่าเป็นแฟนกับเพื่อนคนอื่นอะฉันไม่พร้อมเลยว่ะ อีกอย่าง ขนาดยังไม่เริ่มต้น ใจฉันยังไม่พร้อมเลยอะแกว่าต่อไปมันจะรอดเหรอวะ แต่คบกันอะมันมีแค่แกกับพีคไม่มีคนอื่นนะ แต่เราก็ตัดคนรอบตัวไปไม่ได้หรือเปล่าอะ ถูก อันนี้ อี ไม่ กอ เห็ ย่าน งเราก็เคยผ่านวัยเท่าน้องมันมาแล้วอะ อืม แกเองก็รู้นี่ ว่าตอนนั้นกับตอนเนี้ย มันไม่เหมือนกันสำหรับฉันกับพีคเวลานี้มันยังไม่เหมาะว่ะ แล้ว แกว่ามันจะเหมาะเมื่อไหร่อะ ไม่รู้ดิ แต่ไม่ใช่ตอนเนี้ย ตอนที่เจอกันครั้งหน้ามั้ง ชอบมากเลยอ่ะ ข้างหน้าของแกคือเมื่อไหร่วะ ครั้งไหนๆแกกับพีคก็ยังอายุห่างกันเท่าเดิมหรือเปล่าวะ ปัญหาอะมันอยู่ที่ใจของแกมากกว่า ไม่ใช่ละขอพูดเรื่องนี้ตอนเยอะตอนจบนะ แต่ถึงฉันจะคิดยังไงก็เหอะ จะทุกข์จะสุข แกก็ต้องเผชิญเอง ฉันไม่มีสิทธิ์ไปตัดสินใจแทนแกหรอก แต่ฉันก็ไม่อยากให้แกมาเสียใจทีหลังนะเว้ยหอม อืม ขอบใจนะแก ไม่ต้องมาขอบใจฉันหรอก อ่ะ กินเข้าไปเลยอ่ะ อ้ามอร่อยปะอ่ะ กิน กินไปเถอะไม่ต้องห่วง ไม่คิดจะถามพี่เหรอ จะให้ผมถามอะไรพี่ลิน ไปเรียนต่างประเทศมันเรื่องใหญ่นะ ไม่คิดจะถามเลยเหรอพี่รู้สึกไงอะ ยังไงผมก็ต้องไปอยู่ดีอ่ะ ทำไมพูดอย่างนี้อะเราเป็นแฟนกันนะ ห่างกันตั้ง3 ปีมันจะคบกันยังไงวะ พี่จะให้ผมทำไงอ่ะ พี่อยากเลิกกับผมไหม ทำไมถามอย่างนี้อะอยากเลิกเหรอ เปล่า ผมแค่คิดว่าเดี๋ยวพี่ก็คงขอเลิกอยู่ดีอ่ะ เพราะยังไงผมก็ต้องไปและช่วงนี้เราก็คงไม่ได้เจอกันบ่อยเหมือนเดิมด้วย ผมอยากใช้เวลาอยู่กับซีอิ๊วให้มากขึ้น แต่นี่เค้กกำลังจะไปเรียนต่างประเทศนะยังจะอยู่กับเพื่อนอีกเหรอ แล้วพี่อะ
แต่แค่นี้ผมก็มีเวลาให้อิวน้อยลงมากแล้วนะพี่ลิน น้อยเหรอ คนฟังงงไหม โทรไปทีไรก็อยู่แต่กับซีอิ๊วเลิกเรียนก็บอกว่าต้องรีบกลับบ้านซีอิ๊วรออยู่ เป็นอะไรอ่ะ ฮะ แต่ที่ผ่านมาหลังเลิกเรียนผมก็อยู่กับพี่ กลับบ้านไปผมก็ออนเอ็มคุยกับพี่ตลอด ก่อนนอนก็โทรศัพท์คุยกันเป็นชั่วโมง แค่นี้เวลาแทบทั้งหมดที่ผมมีก็ให้พี่ไปหมดแล้วอะ คือจะบอกว่าพี่แย่งเวลาซีอิ๊วมาใช่ปะ ไม่เกี่ยวดี พี่ก็เอาแต่พูดอย่างเงี้ย เอาแต่พูดประชด บอกว่าซีอิ๊วไม่ดี บอกซีอิ๊วน่ารำคาญ บอกไม่ชอบซีอิ๊วอิ๊วยังไม่เคยพูดอะไรเลยอิ๊วไม่เคยบอกว่าไม่ชอบพี่ด้วยซ้ำ แล้วใครจะชอบวะ มีแฟนติดเพื่อนขนาดเนี้ย ผมก็แค่อยากอยู่ อยากใช้เวลากับซีอิ๊วแค่อยากอยู่ด้วยกันเหมือนเมื่อก่อนแค่นั้นเอง เราเป็นแฟนกันนะ พี่ควรจะมาก่อนไม่ใช่หรอ อย่างนี้จะคบกันทำไมวะ ผมก็แค่อยากแบ่งเวลาให้ทั้งพี่ทั้งอิ๊วเป็นแฟนกันมันต้องอยู่ด้วยกันตลอดเวลาเลยเหรอวะ มันไม่สมดุลด้วยไง แต่เวลาที่เหลือทั้งหมดอ่ะ ควรเป็นของพี่ปะ ถ้าพี่จะไม่เข้าใจผมขนาดเนี้ยเอาแต่คิดว่าเราห่างกันไม่ได้เลยขนาดนี้ เดี๋ยวตอนผมไปอเมริกา พี่ก็คงจะบอกเลิกผมอยู่ดีอะ ฮะ อะไรนะ เราเลิกกันตั้งแต่ตอนนี้เถอะ เป็นความรักแห่งสยามเนาะอะไรแบบนั้นน่ะคือเขายังไม่รู้ใจตัวเองอ่ะมันก็จะจัดการอะไรพลาดๆไปหมด เค้กคุยเป็นไงบ้างอ่ะ พี่ลินโกรธไหม ก็โกรธแหละ อ้าวแล้วเค้กทำยังไงอ่ะ ก็ไม่ทำไงนะ อ้าวไม่ทำอะไรยังไงอ่ะ แล้วนี่คุยกันดีหรือยัง ดีแล้ว ดียังไงล่ะเค้กพี่ลินเข้าใจไหม น่าจะเข้าใจเนอะ โอ้ยเค้กเข้าใจอะไรเล่าก็เล่าให้อิวฟังสิ เธอรู้แค่ว่าเคจะมีเวลาอยู่กับอิวมากขึ้นแล้วยังไงก็พอแล้ว หมายความว่าไงอ่ะ หมายความว่าเคเลิกกับพี่ลินแล้ว อะทำไมอ่ะทะเลาะกันเหรอ เพราะว่าเค้กไม่อยู่แล้วเหรอ ไม่มีใครรอเคได้นานขนาดนั้นหรอก อิวจะรอเค้กนะ เค้ก ทำไมไม่นอนอ่ะ อิวนอนไม่หลับอ่ะ เป็นไรช่วงเนี้ยทำไมนอนไม่ค่อยหลับ
เหมือนเปลี่ยนผ้าปูเตียงไหม เรื่องพี่ลินเคโอเคใช่ไหมอ่ะ คิดเรื่องนี้อีกเหรอ บอกแล้วไงว่าไม่ต้องสนใจอะโอเค จะโอเคได้ไงอ่ะ เคกับพี่ลินคุยกันดีแล้ว ถ้าไม่เลิกกันตอนนี้ ตอนเค้กไปก็เลิกกันอยู่ดีอะ แต่ยังไงเคก็เสียใจไม่ใช่หรอ เค้ก ไม่เป็นไรจริง ถ้าเค้กอยากร้องไห้อ่ะ เค้กร้องไห้ได้นะ ร้องไห้กับอิวได้ตลอดเลย ๆ เค้กไม่ได้อยากร้องไห้สักหน่อย อิวก็น่าจะกลายเป็นคนสำคัญที่แบ ก็ บ หมาย ไม่ ถึ มี ง ใคร ถ้าอ หล ยา บ ก ได้แล้ว ร้อ อะ งเค้กอย่าไปร้องคนเดียวนะ ถ้าเดี๋ยวเค้กอยากร้อง เดี๋ยวเค้กจะมาร้องกับคิ้ว โอเคไหม อืม โอเค ยิ้ว อืม รอเค้กกลับมา ใครจะไม่รอก็ไม่เป็นไร แต่ยิ้วรอเค้กนะ จะบอกทำไมคิดอยู่ว่าจริงๆแล้วเขาร้องไห้เพราะอะไรเนาะก็คือเหมือนที่เราคิดจริงๆก็คือเหมือนกับแบบเขาคิดว่าแบบไม่มีใครสนใจเขาไม่มีใครรอเขาไม่มีใครเข้าใจเขาแม้แต่พี่ดินที่เป็นแฟนก็ไม่รอเขาก็กลัวเหมือนกันว่าแบบเคจะไม่รอเขาเหมือนกัน เค้กตื่นได้แล้วเอ้าฮะ อ้าว ทำไมทำหน้างั้นนะ ทำไมตื่นเช้าขนาดเนี้ย เก่งปะล่ะยิ้วจะอาบน้ำก่อนหรือให้เค้กอาบน้ำก่อนทำหน้าทำไมให้เค้กไปอาบก่อนนะ ก็แปลกอะเดี๋ยว ทำไมเค้กตื่นเช้าขนาดเนี้ย ได้นอนปะเนี่ย ได้นอนดิทำไมถามกันนะ แปลกอะ ปกติปลุกเท่าไหร่ก็ไม่ยอมตื่นสักทีนี่ เขาอยากใช้เวลาอยู่กับเธอนาน ก็ ๆ หัด ไง ตื่นเร็วๆบ้าง จะให้อิวปลุกตลอดไปยังไม่ได้ใช่ไหมเค้กไปอาบน้ำก่อนนะ เดี๋ยววันนี้อิวทำเป็นขึ้นรถเมล์คนเดียวนะ ทำไมอะ ก็เดี๋ยวเวลาเค้กไม่อยู่ไงจะได้ขึ้นรถเมล์คนเดียวเป็น จะได้เก่ง เห็นไหม ค
มือนอบอุ่นก็อบอุ่น แต่มันจะเหมือนวิวก็ใช่หวงอ่ะโอ้ย โอ้ยส่งตัวดีๆ ไม่ไหวกับพิงเค้กมา อิ๋วไหวน่า ครับหน้าทิมไม่รู้ด้วย เค้กนั่นแหละมัวแต่พูดมากนั่นแหละ นี่คนนี้ใส่ชุดเดิมๆเลย รู้ เนี่ย มั่งนะ เจอกันทุกเช้า ส่งหน้าให้ดู โอ้โห มึงส่งให้เขา เฮ้ย เดี๋ยวพวกมึงเล่นไปก่อนเลย อ่ะ นี่น้ำ thank you เหนื่อยไหมเนี่ย ร้อนไหมเนี่ย ไม่ร้อนหรอก เค้กนั่นแหละ ร้อนไหมอ่ะเหงื่อเต็มหลังเลยเนี่ย วันนี้แดดเปรี้ยงเลย มองเค้กแล้วแสบตาเลยอ่ะ พี่เค้ก ครับ คือสภานักเรียนจัดกิจกรรมเก็บขยะแลกคะแนนค่ะ คือพวกเราเลยประชุมกันว่าจะให้พี่เค้กไปเป็นคนถ่ายโปสเตอร์ให้หน่อยอะค่ะ พี่อะนะครับ ใช่ค่ะ พี่เนี่ยแหละ จะเป็นใครไปไม่ได้แล้ว แล้วช่วงเย็นนี้พี่เค้กว่างไหมคะ คือว่าจะขอเวลาพี่เค้กสักประมาณชั่วโมงนึงอะค่ะ วันนี้เหรอ วันนี้ ไปสิ เดี๋ยวอิ๋วไปรอ แน่ใจนะ นะคะพี่เค้ก ไปเลย โอเค งั้นเดี๋ยวเลิกเรียนแล้วเดี๋ยวพี่ไปห้องสภานะ ขอบคุณนะคะ แล้วเจอกันนะคะ เป็น พี่ แฟ เค้ นคลับ ก รุ่นเด็ก ครับ ชอบ แน่ใจแน่นะ แน่ใจสิ แน่นะ แน่ไม่แน่ สิแน่ โอเคแน่กันนะ เดี๋ยวเย็นวันนี้เดี๋ยวอิ๋วทำให้ ไปเล่น ไป ต่อ ละ ไป เดี๋ยวพอแล้ว ผมยุ่งหมดอะเค้ก เค้กเป็นรักแรกของผม ผมไม่แน่ใจว่าตัวเองจะมีหวังกับรักครั้งแรกเท่าไหร่ จะถึง 12% ไหม หรือจะมีรักที่ 2 ที่ 3 4 ตอนไหน จะเกิดขึ้นพรุ่งนี้มะรืน เดือนหน้า ปีหน้า ตอนเค้กอยู่อเมริกา หรือหลังจากที่เค้กกลับมาแล้ว ผมไม่รู้เลยอะมันเป็นเรื่องตลกจนอดขำไม่ได้ที่พอรู้ตัวว่ารักเขา แต่เขาก็ต้องไปอยู่ไกลขนาดนั้น ก็อดคิดไม่ได้หรอกว่า รู้ตัวแล้วเหรอ 12%มันจะมากไปหรือเปล่า เค้ก ถ้าหากวันที่เค้กกลับมาอิ๋วยังรักเค้กเหมือนเดิมไม่เปลี่ยนอะถ้าหากว่ามันเป็นความรักที่จริงจังเกินกว่าเป็นเรื่องไร้สาระในวัยเด็ก ถ้าหากว่าอิ๋วสามารถตกหลุมรักคนเดิม เป็นครั้งที่ 2 3 4 และ 5 ถ้าเป็นอย่างนั้น ความเป็นไปได้ที่ว่าจะมากกว่า 12% หรือเปล่าอ่ะ เฮียไหวปะ เงื่อนไขคือเขาก็ต้องคิดเหมือนเรานะ แต่เขาคิดเหมือนเราพี่รู้ รอนาน ซึบสเต็ปเย้ ชอบอ่ะรวมครอบครัว2บ้าน เอ้ยอยู่หน้าเราเลย หนึ่งพอไปเอาแล้ว อีกหม้อ อ่ะแจกแก้ว มาได้แก้วยัง เค้กอ่ะแก้ว อันนี้ ส แก้ มั วย นั้น เค้ก นี่คือ นะ ดีสุดแล้วนะ น้ำซุปเลยแม่ สุกี้ที่บ้านเนี่ยเหมือนเอ็มเคเนี่ย แจกจานก่อนเลยมาชอบแกล้ง เร็วๆแจกอาวุธเร็วเค้กช้า เค เอาแจกอาวุธ ที่ไหนก่อนเค้กแย่งกันครับเนี่ยโอ้โห แก้อะไรก็จะทาย เนี่ยต้องไม่เป็นไรอ่ะ เราไปดีกว่า ไข่ปูเป็นก้อนเลยเหรอรีบลงเหรอ
นี่เอาไปไหมอ่ะ เฮ้ย โคตรเก่า แม่ ถึงมากเย้คลังสมบัติ นี่เค้กโยโย่นี่อิวจำได้นะ แถมมากับชุดนักเรียนด้วย นี่นี่ ไม่เห็นตั้งนาน อยู่ถือไว้นะ อ้าวไง ได้ยินไหม ไม่ยินสัญญาณไม่ค่อยดีเลยอะเค้กอะไรนะ อิ๊ว โอ๊ยหนูหวาน เครื่องปรุง หนุ่มหวานกับเครื่องปรุง เครื่องปรุง โอ๊ยหนูหวาน น่ารัก เค้กยังไม่หลับอีกเหรอ อยู่นั่นแหละทำไมไม่หลับ ดึกแล้วนะ อิวไม่อยากให้ถึงพรุ่งนี้เลยอ่ะ เดี๋ยวก็ตื่นไปส่งเค้กไม่ไหวพอดีอะ ไหวสิ ถ้าอิวไม่ไหวแล้วใครจะปลุกเค้กอ่ะ นั่นดิ เค้กตื่นเต้นไหม ก็นิดหนึ่ง ต่อไป เค้กต้องตื่นเองนะ ห้ามขี้เศร้าด้วย ไปอยู่ที่นู่นอ่ะ เฮียเปาบอกว่ามีแต่ของอ้วนๆ เค้กอย่าลืมกินผักด้วยนะ เดี๋ยวร่างกายจะไม่แข็งแรงเอารู้เปล่า อยู่นั่นแหละ ต้องกินเยอะๆนะรู้ไหมตัวผอมมากแล้วเนี่ยเค้กพูดจริงนะไม่ได้ล้อเล่น เค้กไม่อยู่แล้ว ต้องมีเพื่อนใหม่เยอะๆนะรู้ไหมทำความรู้จักกับคนอื่นเยอะๆมีอะไรจะได้ช่วยเหลือกันไงเข้าใจไหมเข้าใจไหม เดี๋ยวเข้าใจ เก่งมากไม่มีเค้กแล้วเดี๋ยวต้องดูแลตัวเองดีๆนะใช่ไหมดูแลให้ดีเท่าที่เค้กทำนะ เค้กนั่นแหละ ดูแลตัวเองให้ดีนะ ไม่มีอิ๋วคอยทำอะไรให้เรานะ ต่อไปนี้อิ๋วนั่นแหละที่ต้องดูแลตัวเองดีๆขึ้นรถเมล์เองคนเดียว ตอนเช้าไม่มีเค้กมาคอยกลัวแล้วนะเห็นไหมตอนไปโรงเรียนก็ไม่มีเค้กเป็นตัวปัญหาแล้วนะเมื่อก่อนนะตอนมีเค้กยังมีอกให้สุกตา
ต้องรอเค้กอะเค้กจะเป็นคนปลุกหิวให้เลยคอยดูหิวจะรอนะ โชคดีนะ ตั้งแต่เค้กไม่อยู่อ่ะ อิวเป็นยังไงบ้าง เรารู้สึกเหมือนอยู่คนเดียวบนโลกเลยอ่ะ อยู่ต้องใช้ชีวิตนะ ใช้ชีวิตให้ดีกว่าตอนที่เค้กอยู่ เรามาเปลี่ยนแปลงตัวเองกันไหม เอาให้เค้กกลับมาแล้วตกใจเลย โอเคป่ะ โอ้เก่งมาก เล่นกันเก่งมาก เล่นกันแบบ โอ้โห สุดๆตึงอารมณ์มาได้ดีมากอ่ะ คือแบบทุกคำพูด ทุกการแสดง ทุกท่าทาง ทุกแววตา คือแบบคือเก่งกันมากอ่ะ คือดึง คือเขาไม่ใช่ดึงแค่อารมณ์ตัวเองนะ แต่เขาเค้นอารมณ์คนดูได้อ่ะ นี่เราว่าเราคือแล้วนะ เราคิดว่าคนอื่นที่ดู ถ้าอินกับเรื่องเนี้ยร้องยิ่งกว่านี้อีกเอ้ยเศร้าจริง เหมือนนิวเขาพูดไปแล้วแหละว่าเรื่องนี้เขาทำให้แบบว่าให้มันดราม่ามากแล้วมันจะเศร้าจริงอะไรเงี้ยก็มันก็ไม่ได้เศร้าแบบไม่มีความสุขนะแต่มันเศร้าแบบโหยหาเศร้าแบบคิดถึงใครบางคนอะไรเงี้ยมันเสียรู้สึกคิดถึงอะไรบรรยากาศเก่าๆเขาทำฟีลลิ่งแบบนี้ออกมาแบบได้ตอบโจทย์มากๆกับความแบบมันเหมือนกับเรากำลังได้นั่งทำแมชชีนย้อนกลับไปในช่วงเวลาเก่าๆอะไรเงี้ยเมื่อกี้คือนึกถึงตอนแบบนึกถึงแฟนเลยอะที่แบบเลิกกันไปอะไรเงี้ยรู้สึกคือแบบมันเคยมีประโยคคล้ายๆกันแบบนี้แหละเวลาเราเลิกกันด้วยดีเนาะบางทีเราก็จะเหมือนกับว่าเราก็จะมีการบอกส่งกันว่าแบบอยากให้เธอเป็นแบบนั้นเธอไปเจอคนใหม่เธออย่าเป็นแบบนี้นะนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยมันไม่ใช่เลิกกันด้วยไม่ดีแบบว่าหายกันไปเลยอะไรเงี้ยแล้วก็เป็นประโยคคล้ายๆอะไรละไมคล้ายแบบเนี้ยแล้วทำให้รู้สึกว่าเราคิดถึงโมเมนต์แบบนั้นมากๆอาจจะไม่เท่ากับเคสกับอิวที่เขาต้องแยกจากกันนะอันนี้เขาเป็นเพื่อนสนิทกันเนาะแล้วเขาก็รักกันโดยที่เขายังไม่ได้บอกรักกันแล้วเขาต้องแยกจากกันไปอะไรเงี้ยมันก็มีความรู้สึกที่มันท่วมท้นแต่มันก็ต้องฝากฝังกันเอาไว้อย่าให้อีกคนนึงเป็นเหมือนกับอยู่ได้โดยที่ไม่มีเราอะไรเงี้ยฟีลลิ่งมันคล้ายๆกับตอนที่เราบอกกับแฟนแบบเลิกกันด้วยดีอะไรเงี้ยมันก็คล้ายๆกันแบบนี้ทำให้รู้สึกว่ามันแบบมันทัชใจตรงนั้นมากๆอย่างเงี้ยแต่อาจจะไม่ได้สำหรับเรารู้สึกว่าความรู้สึกมันคงแค่แบบ 30% กับสิ่งที่อิวกับเคมีเพราะเขาผูกพันกันมากกว่าที่เราเป็นอะไรเงี้ยมันคงท่วมท้นกว่านั้นเมื่อกี้เรานึกถึงแบบที่มันร้องไห้ออกมาเพราะรู้สึกว่าเรานึกถึงว่าตอนนั้นเราก็ร้องไห้แล้วเนาะแต่ถ้าสมมติว่าเราบูสต์อารมณ์ตอนนั้นขึ้นไปอีก 3-4 เท่าอ่ะเหมือนกับเขาตอนเนี้ยเราคงจะแบบน้ำตาไหลอ่ะไปกับความรู้สึกของเขาอะไรเงี้ยโอเค EP นี้รู้สึกว่าเราพูดเรื่อง EP ก่อนแล้วว่าเขาเล่าเส้นเรื่อง2เส้นเรื่องหลักๆเนาะระหว่างความรักที่มันดูจะไม่เป็นไปไม่ได้และ EP นี้ก็เน้นมันลงไปอีกความรักหนึ่งก็คือความรักระหว่างพี่ผู้หญิงกับผู้ชายที่อายุต่างกันอะไรเงี้ยคนหนึ่งโตกว่าคนหนึ่งเด็กกว่ากับนึงคือความรักระหว่างที่เป็นเหมือนชาย2คนเป็นวัยรุ่น2คนที่ยังไม่รู้ใจตัวเองความรักของเด็กผู้ชาย2คนในอดีตต้องบอกว่าถ้าไทม์มิ่งตอนเนี้ยเราเห็นเด็กเขาถือจอยเกมมันคือจอยเพลย์1เนาะถ้าเรานับย้อนกลับไปก็สักประมาณ20 ปีที่แล้วเราว่ามันค่อนข้างจะนานพอสมควรแล้วก็ในความรักตอนนั้นน่ะการเป็นชายรักกันนะมันเป็นอะไรที่มันเปิดเผยยากมากยิ่งมันอยู่ในวัยมัธยมอะไรอย่างเงี้ยมันเป็นช่วงแบบหัวเรือหัวต่อมันยิ่งแบบมันอยู่ในช่วงสับสนว่าตกลงเราจะเป็นอะไรความรู้สึกตอนนี้เราคืออะไรเพราะฉะนั้นเราเลยเข้าใจมากว่าความรักตอนนั้นมันเหมือนกับมีความรู้สึกได้นะแต่มันเปิดเผยไม่ได้ซึ่งทามมิ่งของเขาอ่ะจะใกล้ๆช่วงที่เราเหมือนกับม.ปลายหรือเรียนมหาลัยอะไรเงี้ยซึ่งเป็นความรู้สึกตอนนั้นขนาดตอนนั้นน่ะอยู่ม.ปลายมหาลัยแล้วอ่ะมันก็ยังบอกออกไปไม่ได้อยู่ดีว่าความรู้สึกของเราคืออะไรตอนนั้นมันต้องเก็บถ้าเรารักใครก็ต้องเก็บบางทีเรารู้สึกกับใครที่มันดีเกินเลยกว่าความว่าเป็นเพื่อนน่ะเราก็ต้องเก็บไว้มันบอกใครไม่ได้มันมีทั้งคนล้อมีทั้งมันหลายๆอย่างอะไรเงี้ยเราเลยเข้าใจความกดดันของเด็กๆยุคนั้นมากอะไรเงี้ยว่ามันรู้สึกแบบไหนและยิ่งตอนนี้แบบสิ่งที่มันเกิดขึ้นกับตัวละคร2ตัวด้วยตอนนี้ตัวละคร2ตัวอย่างเคกับอิวเขาไม่ได้สนใจคนข้างนอกหรอกว่าคนข้างนอกจะมองยังไงแต่ความรู้สึกของเขาตอนเนี้ยมันเกิดจากความที่ว่า
มันเป็นความรักที่โอเคมันยังบอกออกไปไม่ได้ด้วยในวัยของเขาในสถานะอย่างเขาในบริบทของเขาตอนนี้ไม่พอยังเกิดการที่ต้องแยกจากกันอีกอะไรเงี้ยมันเลยเหมือนกับแบบทุกอย่างมันเหมือนเพิ่มเป็น2 เท่าอารมณ์ความคิดถึงอารมณ์อะไรต่างๆมันแบบมันมากแบบเท่าทวีอะไรเงี้ยมันทำให้ความรู้สึกของเขาแบบมันเหมือนแบบจะขาดใจอ่ะเรารู้สึกว่าตัวละครมันเป็นแบบนั้นแล้วมันก็รู้สึกว่ามันอาจจะทำปรับตัวไม่ได้ก็ได้ว่าไม่มีเขาอยู่มันเลยถึงร้องไห้ออกมาเราชอบโมเมนต์ของการที่ตัวเค้กอ่ะแบบว่าทำไมเขาถึงรู้สึกร้องไห้มันมีจังหวะ2 จังหวะที่เขาร้องไห้จังหวะแรกคือตอนที่เขาไปเลิกกับพี่รินกลับมาแล้วเขาก็มาร้องไห้อยู่บนเตียงแล้วเหมือนอิวบอกว่าถ้าจะเสียใจร้องไห้มาร้องไห้กับเขาก็ได้จังหวะนั้นมันเป็นจังหวะที่เรารู้สึกว่าทำไมถ้าคนงงว่าทำไมเค้กร้องไห้แต่เราเข้าใจนะเรารู้สึกว่าเขาเพิ่งเลิกกับพี่รินมาและในหัวเขาตอนนั้นน่ะคือเขามองว่าพี่รินไม่เข้าใจเขาและพี่รินน่ะไม่พร้อมที่จะรอเขาทุกประโยคของพี่รินมันเหมือนกับว่าถ้าแยกจากกันจะต้องเลิกกันอะไรเงี้ยเขารู้สึกว่ามันไม่มีใครรักเขาจริงเลยมันไม่มีใครรอเขาเลยอะไรเงี้ยแล้วเขาก็กำลังคิดกลับมาที่ตัวเขาว่าแล้วกับความรู้สึกมันแปลเปลี่ยนกับอิวไปแล้วแหละแต่เขาแค่ยังไม่ได้ยอมรับลงไปว่าเขารักอิวแบบเต็มๆนะจะไม่เหมือนกับอิวที่พูดออกไปในหัวเลยว่าเขารักเค้กอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นความรู้สึกของเขาในมุมของเราเขารู้ตัวว่าเขาคิดกับอิวอ่ะเป็นพิเศษแต่ตอนที่เขาไปพูดกับพี่รินน่ะเขายังมองอิวเป็นเพื่อนอยู่แต่สำหรับพี่รินมองเข้ามาเขารู้แหละว่าอิวกับอิวอ่ะมันความสัมพันธ์กับเค้กอ่ะมันเกินกว่านั้นอีกมันอิวมาสถานะตอนนี้มันมากกว่ารินอีกอ่ะเพราะฉะนั้นสำหรับเรารู้สึกว่ารินอ่ะมันก็ดูออกแหละว่าเค้กกับอิวมันไม่ธรรมดาแล้วอิวมันก็น่าจะมีอะไรที่มันแบบโหมันเป็น priority มากกว่าฉันอีกเพราะฉะนั้นเนี่ยคนนอกมองเข้ามาดูออกอยู่แล้วว่าตอนเนี้ยเค้กรู้สึกยังไงกับอิวเค้กรักอิวขนาดไหนอะไรเงี้ยแต่เค้กอ่ะยังไม่รู้สึกตรงนั้นหรือเปล่าว่าจริงๆเราเค้กรักอิวเค้กยังไม่ได้ยามหรือเค้กยังไม่ได้defineลงไปว่าความรู้สึกตอนนี้ของฉันคืออะไรแต่แค่ฉันขาดเขาไม่ได้แต่ตอนนี้พี่ลินไม่เข้าใจฉันว่าฉันต้องบาลานซ์ความรู้สึก2 ฝั่งซึ่งสำหรับเรานะเราเข้าใจพี่ลินมากๆนะว่าสำหรับความรักบางทีมันบาลานซ์ไม่ได้หรอกแล้วมันแบ่งไม่ได้หรอกกับพี่น้องอ่ะยังลำบากเลยที่จะรักน้องสาวหรือรักพี่น้องให้เท่ากับรักแฟนอ่ะมันเป็นความผูกพันน่ะใช่ความสำคัญน่ะใช่แต่เวลาที่ให้กันน่ะช่วงเวลาหรือทุ่มเทเวลาที่ให้กันมันจะต่างกันเมื่อเรามีแฟนเรามีคนรักเราก็จะให้เวลากับคนรักของเรามากกว่าอาจจะมากกว่าพ่อแม่หรือมากกว่าพี่น้องเราด้วยซ้ำแต่ไม่ใช่หมายความว่าเรารักพ่อแม่หรือพี่น้องเราน้อยกว่านะเรารักเท่ากันแต่เวลาที่เราให้ไปเราให้ความสัมพันธ์กับเขามากกว่าให้แฟนมากกว่าเช่นกันเรารู้สึกว่าเวลามันคือตัวกำหนดความสำคัญของคนคนหนึ่งเหมือนกันเพราะฉะนั้นสเตตัสของแฟนคนหนึ่งที่รู้สึกว่าไปเทียบกับเพื่อนคนนึงที่กำลังได้เวลามากกว่าเราเราเข้าใจรินนะที่รู้สึกว่ามันไม่ใช่แล้วสิ่งที่ทำกับอิวตอนนี้มันมากกว่าเขาว่าเพื่อนแล้วครอบครัวยังไม่ใช่เลยมันเป็นอะไรนะอิวเนี่ยเลยเข้าใจพี่รินแต่เค้กกับเค้กทหารที่ไม่เข้าใจแต่เค้กก็รู้สึกว่าอยากจะบาลานซ์ความสัมพันธ์ระหว่างรินกับอิวสุดท้ายมันเป็นไปไม่ได้มันต้องเลือกใครอย่างใดอย่างหนึ่งแล้วสุดท้ายเขาเลือกอิวพอเราเลิกอิวเนี่ยเขาก็ตัดสินใจที่จะเลิกกับพี่รินมาเนาะด้วย mindset ของเขาตอนเนี่ยมันเหมือนกับจริงๆอ่ะมันไม่มีใครถูกใครผิดนะแต่ในมุมมองของเค้กเขาจะมองว่าพี่รินผิดพี่รินกำลังทอดทิ้งเขาพี่รินตัดสินใจที่จะแบบไม่รอเขาฟันเป็นแบบนั้นเขาก็เลยรู้สึกความกังวลตรงนั้นอ่ะความรู้สึกมันกลับมาที่ตัวเขาว่าแล้วอิวจะรอเขาไหมมันเลยเหมือนกับถ้าอิวตอนนี้เป็นที่พึ่งให้เขาอิวบอกว่าถ้าเขาร้องไห้มาร้องกับอิวมันทำให้ตัวเขาน้ำตาแตกตรงที่ว่าถ้าวันหนึ่งอิวไม่อยู่แล้วอิวไม่รอเขาแล้วอิวไม่อยู่กับเขาแล้วเขาจะร้องไห้กับใครจะมีคนไหนที่มารอเขาไหมจะมีคนไหนที่รอให้เขาซบไหมมันไม่มีเหมือนเดิมเราสึกว่านี่คือน้ำตาครั้งแรกที่ตัวเค้กเขาร้องบนเตียงเนาะส่วนตอนที่ร้องตอนจบอันนั้นเราเข้าใจอยู่แล้วว่ามันร้องของความแบบกำลังจะจากใครไปสักคนหนึ่งแล้วเขาก็พูดตลอดว่าอิวอย่าลืมเรานะหวังว่าอิวจะรอเรานะหวังว่าการกลับมาเดี๋ยวเราจะมาเจอกันใหม่นะนู่นนี่นั่นเนาะมันเหมือนกับเขาคิดถึงอิวมากๆแล้วเขาไม่อยากจะตัดขาดจากอิวนะความสัมพันธ์เนี้ยยังไงเขาต้องกลับมาเจออิวให้ได้แต่ตอนนี้เรากำลังจะแยกจากกันนะมันเลยเหมือนความแบบโหยหาที่มันกำลังจะจากไปอะไรเงี้ยมันทำให้รู้สึกว่าคนหนึ่งกำลังจะจากความรักหรือจากคนหนึ่งที่เรารักไปมันก็ต้องแบบน้ำตาไหลเพราะความคิดถึงอยู่แล้วเลยเข้าใจอารมณ์ของตัวเค้กมากแล้วก็อิวก็ร้องไห้เหมือนกันอันนี้เข้าใจโมเมนต์นี้ทีนี้เนี่ยความรู้สึกของเราคือเราชอบประโยคที่ของอิวพูดถึงเค้กซึ่งเราก็เซอร์ไพรส์มากที่เขามาแบบนี้เนาะอยู่ดีอิวก็พูด
เสียงโอเวอร์ไปเลยว่าแบบว่าฉันรู้สึกยังไงและฉันก็นี่คือรักแรกของฉันนี่คืออิวเป็นแบบว่าอิวรู้สึกว่าเคเป็นรักแรกของอิวอะไรเงี้ยแล้วก็พูดออกมาเลยแล้วก็บอกว่าแล้วอยากจะลองหลงเราไม่รู้นะเวลาผ่านไปจะเป็นยังไงชอบประโยคนี้มากเราไม่รู้ว่าเราจะเราตกหลุมรักเขาครั้งที่2 3 4ได้อีกหรือเปล่าแต่ก็คาดหวังว่าช่วงเวลาเหล่านั้นเมื่อเวลาผ่านไปแล้วอ่ะเราจะตกหลุมรักเขาได้อีกครั้งนึงอ่ะเมื่อวันนั้นเวลามาถึงอ่ะเรารู้สึกว่านั่นคือความรักจริงๆแล้วเราจะกลับมารักแต่ว่าเราอ่ะรักเธอจริงๆไม่เสื่อมคลายนะแล้ววันนั้นอ่ะมันคงเป็นเวลาที่เหมาะสมแหละที่เรา2 คนจะได้คู่กันเมื่อวันนั้นเค้กยังรักอิวอยู่หรือเค้กมีใจให้อิวจริงๆอะไรอย่างเงี้ยความรู้สึกคือแบบมันเป็นเซอร์ไพรส์มากสำหรับเราที่ว่าตัวละครอยู่ดีตัวละครอย่างอิวโป๊ะออกมาว่าเราชอบเค้กแล้วอะไรเงี้ยบอกออกมาว่าเราชอบเค้กจริงๆแล้วบอกว่าเค้กคือ 12% ที่เขาลุ้นด้วยมันแบบมันมีนัยยะมากซึ่งเราไม่เคยได้ยินเสียงแบบนี้จากฝั่งเค้กเลยนะแต่เราเห็นการแสดงของเค้กมันออกไปทางนั้นหมดแล้วมันรักอิวมากๆแล้วแต่กลับเป็นอิวที่พูดก่อนอิวรู้สึกก่อนและต่อจากนี้เขาจะเล่าผ่านอิวเนาะอิวจะต้องเป็นคนรอในอีกหลายปีข้างหน้ากว่าจะได้กลับมาเจอกันตอนอินโทรเพลงเปิดเราจะเห็นเขามีการย้อมผมทองกลับมาเนาะแล้วมาซบไหล่กันเราคิดว่าเดี๋ยวเรื่องมันคงจะ move forward ไปอีกไกลเลยแหละคงจะไปถึงตอนโตอาจจะไปถึงวัย30หรือ25-30ด้วยซ้ำอะไรเงี้ยตอนกลับมาเจอกันอะไรเงี้ยอาจจะเป็นหลัก10 ปีซึ่งเราคิดว่าเรื่องที่มันบรรยายแบบเนี้ยมันกำลังพูดถึงเรื่อง timing เพราะต้องเข้าใจก่อนว่าความรักมันเกิดขึ้นได้เนาะแต่มันอยู่ที่ timing นั้นเหมาะสมหรือเปล่าเวลานั้นเหมาะสมหรือเปล่าเราจะพูดเสมอบอกว่าความรักมันเกิดกับใครก็ได้ความรักมันเกิดเมื่อไหร่ก็ได้แต่เมื่อความรักมันเกิดขึ้นแล้วอะเวลานั้นเราพร้อมหรือเปล่าเวลานั้นเหมาะสมหรือเปล่ามันมีความเหมาะสมของเวลาหมายความว่าอะไรมันบอกได้กระทั่งบอกว่าถ้าสมมติเรามีแฟนอยู่แล้ววันนี้เราเจอคนที่เราปิ๊งปังขึ้นมาอีกคนนึงอะคนที่ใช่ในเวลาที่ไม่ใช่ก็คือไม่ใช่เพราะฉะนั้นอะมันสะท้อนกลับมาที่อีกคู่นึงอย่างตัวของพีคกับพี่ต้นหอมเพื่อนบอกกับต้นหอมบอกว่าเฮ้ยอายุมันจะต่างกันอ่ะมันก็ต่างกันเท่านี้แหละ 5-6 ปีเธอจะแก่ไปกว่านี้ก็ต่างกัน 5-6 ปีแล้วมันจะต่างกันยังไงนะว่าจะคบกับพีคตอนนี้กับคบกับพีคตอนนั้นสำหรับเราว่าต่างนะเพราะเมื่อกี้เราพูดไปแล้วว่า35กับ30กับ20กับ15ต่างกันเพราะอะไรรู้ไหมเพราะว่าพอเราถึงจุดหนึ่งอ่ะคนเราจะเหมือนกับหยุดการโตของ mindset หยุดการโตของชุดความคิดเราจะเป็นผู้ใหญ่มากพอถึงจุดหนึ่งเราจะมีวุฒิภาวะมากพอช่วง30เนี่ยรู้สึกว่าน่าจะเป็นช่วงก้าวสู่วัยผู้ใหญ่แหละเราจะเริ่มมีการที่ทุกอย่างมันโตแล้วมีการวางแผนความคิดมันเปลี่ยนไปเลยแล้วเราถึงบอกว่าถ้าผู้ชายอายุ30กับผู้หญิงอายุ35จะไม่ค่อยต่างเพราะทุกคนผ่านช่วงเวลาที่มีวุฒิภาวะกันมาหมดแล้วเจอประสบการณ์ชีวิตกันมาหมดแล้วจนถึงจุดนั้นมันจะไม่ค่อยต่างกันแต่15กับ20นี่ต่างกันเยอะมากเพราะว่า15ไปถึงมหาลัยจะเจออีกชุดความคิดหนึ่งจะเจอคนกลุ่มใหม่จะเจอเรื่องใหม่ๆเข้าสู่วัยทำงานก็จะเจอเรื่องใหม่ๆอีกเรื่องหนึ่งจะเจอประเด็นปัญหาใหม่ๆจะเจออะไรให้เราต้องแก้แต่ละวันอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นถามว่ามันต่างกันไหม15กับ20กับ30 35ต่างอยู่แล้วเพราะว่าความคิดมันต่างกันไปแล้วเหมือนกับที่พี่ต้นหอมพูดไงว่าเขายังไม่มั่นใจเลยว่าตอนนี้เขาจะรักพีได้จริงหรือเปล่าถ้ามันยังไม่มั่นใจแบบนี้เขาควรจะคบกับพีจริงหรอสำหรับเรานะเราก็เห็นเหมือนกับที่ต้นหอมคิดคืออะไรที่เราไม่มั่นใจก็อย่าเพิ่งเริ่มก็พักไว้ก่อนชอบประโยคที่ต้นหอมพูดมากว่าหรือเวลานี้มันยังไม่ใช่มันต้องเหมาะสมกว่านี้หรือเปล่าเราว่าเห็นด้วยนะถ้าความรักมันจะเกิดขึ้นจริงๆอ่ะมันอาจจะไม่ใช่เวลานี้ที่เหมาะสมกันอิ้วกับเคก็เหมือนกันว่ายังไม่ใช่เวลานี้ที่เหมาะสมกันเขาอาจจะต้องรอเวลากว่านี้หน่อยโตกว่านี้หน่อยถ้าเขากลับมาหลงรักกัน2 3 4อีกครั้งที่2ครั้งที่3ครั้งที่4เขาอาจจะกลับมาเป็นแฟนกันได้เหมือนกับอาจจะกลายเป็นแฟนกันได้แล้วในอนาคตเช่นกันต้นหอมกับพีก็เหมือนกันถ้าอีกสัก5 ปีมาเจอกันอีกสัก7-8 ปีมาเจอกันเมื่อถึงเวลาที่มันเหมาะสมแล้วอะแล้วเขายังรักกันอยู่แล้วเขากลับมาเจอกันใหม่มันอาจจะกลายเป็นความรักที่ดีกว่าตอนนี้ก็ได้ถ้าคบไปตอนนี้อาจจะกลายเป็นความรักแรกที่ไม่ดีและกลายเป็นความรักที่ต้องเลิกกันก็ได้ก็มันก็ไม่รู้เนาะว่าจะเลิกหรือไม่เลิกอาจจะคบกันยาวต่อไปก็ได้มันไม่มีทางรู้หรอกแต่มันอยู่ที่ว่าเรากล้าเข้าไปเสี่ยงหรือเปล่าเพราะฉะนั้นความรักมันเกิดจากคน2 คนถ้ามีคนหนึ่งไม่กล้าเสี่ยงสักคนหนึ่งความรักก็ไม่เกิดและตอนเนี้ยพี่ต้นหอมไม่ได้กล้าเสี่ยงเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ต้องเข้าใจด้วยว่าความรักมันก็จะเกิดไม่ได้หรอกถ้าไม่มีคนหนึ่งมันยอมเสี่ยงเดี๋ยวคนหนึ่งไม่กล้าเสี่ยงแต่ถามว่าเสี่ยงไปแล้วคุ้มไหมสำหรับเราถ้าแบบเห็นอะไรผ่านๆมาก็ไม่ได้คุ้มนะเพราะว่าการที่เสี่ยงกับอะไรแบบเนี้ยกับการไปคบเด็กอ่ะบางครั้งมันจะมีการเปลี่ยนผ่านของชุดความคิดหลายๆชุดความคิดประสบการณ์ที่มันเปลี่ยนไปซึ่งมันโตคนละช่วงวัยบางทีมันจูนกันยาก
แล้วมันก็จะเป็นเรื่องให้ทะเลาะกันเรื่องให้ตีกันเรื่องให้พูดคุยกันตลอดเวลาซึ่งแบบมันจะเหนื่อยกับการที่คบคนวัยเดียวกันเพราะฉะนั้นการคบคนวัยเดียวกัน15กับ15อาจจะคบกันได้ยาวจนถึง30ก็ได้และแต่งงานกันอันนี้เราไม่แปลกเพราะอะไรเพราะมันโตไปพร้อมๆกันชุดความคิดมันเติบโตพร้อมๆกันมันเป็นปัญหาชุดเดียวกันและแก้เรื่องเดียวกันแต่พอช่วงวัยมันต่างกันสัก5 ปีเนี่ยคนละปัญหาแล้วคนละความคิดแล้วเหมือนกับเราอะเอาง่ายๆเราเอาตัวเราไปคุยกับน้องสาวเราที่ห่างกัน5 ปีไปคุยกับน้องเราที่ห่างกัน10 ปีคุยกันคนละเรื่องแล้วคุยกันไม่ได้แล้วเหมือนคนละเจนเลยด้วยซ้ำอะไรอย่างเงี้ยไม่เป็นแบบนั้นจริงๆเราว่าหลายๆคนก็น่าจะเข้าใจนะถ้าสมมติว่าคุยกับคนที่อายุต่างกันสัก5 ปีอะไรเงี้ยมันจะคุยกันแบบคนละเรื่องอะซึ่งนี่แหละมันคือการที่ทำให้กำแพงบางอย่างของการที่อายุมันเป็นกำแพงแต่พอเราสมมติเราเปลี่ยนไปเป็นว่าเราคุยกับคน35เราอายุ30หรือว่าเราอายุ35เราคุยกับคน30เราจะเริ่มรู้สึกความมันไม่ได้ต่างกันมันจะต่างกันแค่ชุดความคิดบางอย่างแต่ประสบการณ์จะหล่อหลอมให้คนมีความคิดใกล้ๆกันเราจะเริ่มคุยกับเขาได้ง่ายขึ้นคุยกับเขาได้ดีขึ้นเราว่าตรงเนี้ยมันคือความแตกต่างของไทมิ่งหรือช่วงเวลาที่ต้องรอซึ่งเราสึกว่าเราคิดเรื่องนี้เป็นเรื่องแบบสำหรับเรานะช่วงเวลาที่เหมาะสมคือเวลามันอะไรที่แบบมันสำคัญมากๆอ่ะแล้วรู้สึกว่าบางครั้งอ่ะคนที่เหมือนจะเป็นคู่กับเราจริงๆนะผ่านเข้ามาในชีวิตก็จริงอ่ะแต่มันเป็นช่วงเวลาที่ไม่เหมาะสมอ่ะบางครั้งเราก็ต้องเลือกนะว่าเราจะทำยังไงเราจะบางครั้งมันก็ต้องเลือกว่าเราจะคบกับเขาหรือเราจะรักกับเขาหรือเปล่าหรือมันยังไม่ใช่เวลานั้นหรือซึ่งเราอาจจะเสียโอกาสนั้นไปก็ได้นะแต่บางครั้งอ่ะมันก็ต้องเลือกแหละว่าเราจะยอมเป็นคนผิดในเวลานั้นหรือเปล่าหรือเราจะยอมเป็นคนที่ถูกต้องตามมันพูดเยอะไม่ได้พูดเยอะก็เดี๋ยวมันจะดูไม่ดีแต่เหมือนกับว่าเราจะเป็นคนที่ผิดหรือเปล่าหมายความว่าตอนนั้นเรามีคบกับใครบางคนอยู่แล้วคนหนึ่งเข้ามาในชีวิตแล้วรู้สึกว่าเรารักคนนี้มากอ่ะเราจะยอมที่จะเลิกกับแฟนเราเพื่อจะคบกับเขาหรือเปล่าอันนี้หนึ่งหรือเรายอมที่จะตัดเขาทิ้งไปแล้วรอเวลาที่เหมาะสมแล้วกลับมาเจอกันใหม่มันก็มีหลายคนที่เป็นแบบนี้เลิกกับแฟนสุดท้ายก็ไปเจอกับแฟนคนที่เคยแอบชอบแล้วก็มาคบกันใหม่มันก็มีหรือว่าวันนี้รักกันไม่ได้แล้วต้องรอเวลาอีก5-6 ปี10 ปีแล้วกลับมาเจอกันใหม่แล้วรักกันได้ก็มีเหมือนกันสิ่งที่เราเจอมาเราก็หนักเหมือนกันนะเราเจอคนที่แบบเป็นแฟนที่แบบอยู่เขาก็เปลี่ยนเขาเป็นเหมือนไบเซ็กชวลเพราะฉะนั้นเขาจะชอบด้วยทั้งผู้หญิงผู้ชายเพราะฉะนั้นเขาก็จะกลายเป็นว่าวันหนึ่งที่เราไม่พร้อมกับเขาแล้วอยู่ในเขาก็ไปรักผู้หญิงแล้วอะเราสึกว่ามันก็เป็นอะไรที่รู้สึกว่าเราก็เสียดายเลยนะวันนั้นที่เราตัดโอกาสนั้นไปที่เราไม่ได้คบกับเขาอะไรเงี้ยแต่คิดอีกนายหนึ่งเขารู้สึกคือมันไม่ใช่เวลาที่เหมาะสมอะสุดท้ายเราจะไม่ได้คู่กันมันก็คือไม่ได้คู่กันงั้นเราสึกว่าบางทีมันเรื่องแบบนี้มันเป็นเรื่องที่มันอยู่ที่คน2 คนแล้วแต่คน2 คนนั้นหมายถึงว่าในเรื่องของความรักการตัดสินใจที่จะรักกันเรื่องของคน2 คนนะแต่การที่จะคบกันไปตลอดอ่ะมันไม่ใช่เรื่องของคน2 คนมันเป็นเรื่องของคนทุกคนไปถึงขั้นแต่งงานด้วยซ้ำอะไรเงี้ยยิ่งถ้าจะเป็นพีคกับแบบต้นหอมด้วยชัดมากที่เขาบอกว่ามันเป็นเรื่องของคน2 คนไม่ใช่หรอวะสำหรับเราคือไม่ใช่นะเป็นเรื่องของคนทุกคนเหมือนที่ต้นหอมพูดถูกเลยคือต้องตอบคำถามพ่อแม่ยังไงตอบคำถามเพื่อนๆยังไงตอบคำถามคนที่เขามองเข้ามายังไงมันเหมือนจะไม่สำคัญนะคนพวกเนี้ยแต่จริงๆมันแอบสำคัญนะมันเป็นคนที่เรารักเหมือนกันไงเราไม่ใช่จะรักเราไม่ใช่ทิ้งทุกคนเพื่อไปรักกับคนคนหนึ่งถูกปะพ่อแม่ก็ยังสำคัญพี่น้องก็ยังสำคัญเพื่อนๆก็ยังสำคัญมันมีอีกหลายๆคนที่เราต้องเข้าข้องเกี่ยวในชีวิตด้วยเพราะฉะนั้นความรักไม่ใช่เรื่องของคน2 คนมันเป็นเรื่องของคนหลายๆคนที่จะมากระทบกับความรักของเราพอพูดถึงจุดนี้รู้สึกว่านี่แหละงั้นคือไทมิ่งที่เหมาะสมมันคือช่วงเวลาสำคัญของความรักเพราะฉะนั้นน่ะยิ้วกับเค้กแค่รอเวลานั้นตอนนี้ยังไม่ใช่โตกว่านี้หน่อยเราว่าเรื่องเขาเปิดไว้แล้วแหละว่า 12% นั้นจะมีลุ้นไหมแล้วมันจะมีโอกาสมากกว่านี้ไหมถ้าเขายังตกหลุมรักครั้งที่2 3 4อยู่แล้วรอดูกันละกันว่าตอนต่อไปเรื่องจะเป็นยังไงแล้วเขากลับมาเจอกันตอนโตเขายังจะรักกันอยู่ไหมซึ่งจริงๆมันเข้าข่ายของความรักของเขาเรียกทฤษฎี3 เหลี่ยมความรักมากเลยนะ3 เหลี่ยมความรักอ่ะการจะมีความรักที่สมบูรณ์แบบได้มันต้องประกอบด้วยความใกล้ชิดนะฮะผมความหลงไหลแล้วก็อย่างคือความผูกมัดถ้ามี3 อย่างนี้ครบอ่ะนั่นคือความรักที่สมบูรณ์เคกับอิวอ่ะที่ผ่านมาเขามีความผูกมัดเขามีความหลงไหลเขามีความใกล้ชิดแต่ความหลงไหลมันเพิ่งเกิดความหลงไหลคือ passion ว่าเราจะรักกันเราจะรู้สึกว่าเรารู้สึกดีต่อกันเลยจะให้เขามาเป็นคู่ครองของเรามันเพิ่งเกิดแต่พอเพิ่งเกิดมันก็ต้องแยกทางกันมันกลายเป็นว่าวันนี้ความหลงไหลมันเกิดขึ้นมาแล้วความผูกมัดมันเกิดขึ้นมาแล้ว2 คนมีพันธสัญญาต่อกันแล้วว่าจะรอแต่ความใกล้ชิดมันดันหายไปเพราะเขาต้องแยกจากกันเพราะฉะนั้นมันเลยต้องรอเวลาไงช่วงเวลาที่เหมาะสมคือ3 อันนี้มันครบสมบูรณ์เขาก็รอแค่ว่าความใกล้ชิดมันจะกลับมาเจอกันอีกครั้งไหมมันก็ไม่ต่างกับรินกับตัวของเค้กที่วันนี้เขามีความหลงไหล
เขามีความผูกมัดคือการเป็นแฟนกันหลงไหลคือเขาชอบกันคุยเอ็มกันทุกวันนู่นนี่นั่นแต่ตอนนี้เขาจะขาดความใกล้ชิดไปแล้วพี่รินก็ไม่รอตรงนั้นแล้วพี่รินก็เลือกที่จะตัดเขาไปความรักมันก็ไม่สมบูรณ์มันต้องรอ3อย่างนี้สมบูรณ์เพราะฉะนั้นก็ดูแล้วกันว่าเค้กกับอิ๋วเขาจะกลับมาเจอกันยังไงและความรักมันจะสมบูรณ์ยังไงนะครับผมก็ยังลุ้นนะว่าให้เป็น 12% นั้นเราก็อยากจะเห็นจอนจบที่แฮปปี้เหมือนกันเพราะระหว่างทางเราก็เหนื่อยเนาะกับการลุ้นคู่เขาเนาะเราก็อยากจะให้เป็นคู่หนึ่งที่สมบูรณ์เพราะถามว่ามีคู่ไหนไหมที่เคยรักกันในช่วงวัยเด็กม.ปลายจนถึงปัจจุบันมีเพื่อนเราก็ประมาณสักคู่2คู่ก็มีอยู่ที่คบกันแต่แบบม.ปลายจนถึงแบบปัจจุบันที่ยังคบกันอยู่ก็มากกว่า15 ปีแล้วอะไรอย่างเงี้ยก็ยังรักกันอยู่สำหรับเรารู้สึกว่าเราก็ไม่ได้รู้สึกว่าความรักครั้งแรกมันจะเป็นความรักที่มันจะเป็นไปไม่ได้เลยที่เป็นความรักครั้งสุดท้ายเพราะว่าเพื่อนเราก็มีมาแล้วเป็นตัวอย่างเราก็เลยเชื่อในความรักมากว่าไม่มีหรอกที่ความรักครั้งไหนๆจะเป็นความรักครั้งสุดท้ายไม่ได้มันอยู่ที่ว่าความรักครั้งนั้นน่ะสำหรับเราและเขาเป็นความรักครั้งสุดท้ายจริงหรือเปล่าแค่นั้นแหละโอเคครับวันนี้ประมาณนี้นะครับผมก็ขอบคุณทุกคนที่มาติดตามกันด้วยฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับแต่ทั้ง4ช่องทาง YouTube Instagram Twitter แล้วก็ Facebook ครับเดี๋ยวเอาไว้เจอกันใหม่ในสัปดาห์หน้านะครับวันนี้พี่แฮมไปก่อนนะครับบ๊ายบาย